มีเมืองโบราณของอาณาจักรพม่าซึ่งว่ากันว่าเป็นเมืองที่ดูเงียบเหงาเหมือนกับอยู่ในพื้นที่ห่างไกลความเจริญแต่น่าตกใจอย่างยิ่งเมื่อรู้ว่าเมืองแห่งนี้เป็นเมืองหลวงเก่าของราชอาณาจักรอารากันตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1431 เป็นเวลา 355 ปีซึ่งเรืองอำนาจเป็นอย่างมากโดยมีเขตปกครองไกลถึงประเทศบังคลาเทศครึ่งประเทศส่วนตะวันตกและส่วนใต้ของพม่าทั้งหมดในยุคนั้นเมืองมาราคาอูมีชื่อเสียงเลื่องลือไปจนถึงยุโรปว่าเป็นเมืองทองคำจากคำบอกเล่าของบาทหลวงซึ่งได้ไปเยือนในช่วงคริสต์ศักราช 1635 โดยมีงานพิธีบรมราชาภิเษกของกษัตริย์และมีนักเขียนชาวอังกฤษได้นำไปเขียนในหนังสือที่มีชื่อว่า The Land of the Great Imageทำให้ชาวยุโรปอยากจะเดินทางมายนโฉมเมืองมาราคาอูหรือเมืองนี้พม่าออกเสียงว่ามิยาวอูส่วนคนไทยเขียนแบบอ่านง่ายๆก็คือเมียวอูส่วนคนรักไข่เองจะออกเสียงว่ามาราวอูเขียนง่ายๆก็คือมาราคาอูนั่นเองซึ่งแม้ปัจจุบันราชวงศ์จะล่มสลายแต่ความรุ่งเรืองในอดีตก็ยังมีให้เห็นเป็นเจดีย์สวยงามมากมายในเมืองมาราคาอูโดยมีวัดสำคัญได้แก่วัดซิดตวงซึ่งเป็นเจดีย์สถานที่สำคัญและตั้งอยู่สูงที่สุดและสามารถมองเห็นได้ไกลถึง20 ไมล์จากแม่น้ำกาลาดันที่มีความสูง250 ฟุตและอยู่ห่างทางตะวันออกเฉียงใต้ของพระราชวังประมาณครึ่งไมล์โดยพระราชวังเก่ามาราคาอูนี้โหรหลวงของกษัตริย์ซึ่งเป็นปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์มาราคาอูและกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์หลวงเกรดได้แนะนำให้ย้ายมาตรงจุดนี้และตั้งราชธานีใหม่มาจากพระราชวังเดิมที่หลวงเกรดในปีคริสต์ศักราช 1430 ส่วนวัดชิดตวงถูกก่อสร้างโดยกษัตริย์มินบินซึ่งเป็นผู้ที่พาราชวงศ์มาราคาอูเข้าสู่ยุครุ่งเรืองโดยการร่วมมือกับชาวโปรตุเกสใช้อาวุธดินปืนและปืนใหญ่จนขยายอาณาเขตเข้าไปในอ่าวเบงกอลและจับเฉลยศึกมากมายเกณฑ์เป็นแรงงานสร้างเมืองมาราคาอูและเมืองท่าในยุคเฟื่องฟูของราชวงศ์มาราคาอูมีเฉลยศึกที่เป็นชนชั้นสูงของชิดตวงซึ่งเป็นราชธานีฝั่งอินเดียที่ราชวงศ์มาราคาอูเข้ายึดถวายตัวเป็นข้ารับใช้ในวังมากมายส่วนใหญ่มีหน้าที่ด้านวัฒนธรรมเช่นเล่นดนตรีบันทึกอักษรร่ายบทกวีและร่ายรำที่วัดแห่งนี้กษัตริย์มินบินได้หล่อพระพุทธรูปจำนวน 80,000 องค์ประดิษฐานไว้และมีสิ่งสำคัญของวัดนี้นั่นก็คือกำแพง3 ชั้นที่ล้อมกันเหมือนเขาวงกตภายในกำแพงจะมีภาพแกะสลักพระพุทธรูปเทพสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เล่าเรื่องราวและเรื่องเล่าต่างๆเกี่ยวกับอารากันไว้และที่เนินเขาที่ตั้งวัดชิดตวงเคยเป็นที่ตั้งฐานปืนใหญ่ในสมัยทำสงครามกับจักรวรรดิอังกฤษด้วยโดยปัจจุบันยังคงมีร่องรอยซากปืนใหญ่ปรากฏอยู่และจากที่นี่เป็นจุดชมวิวที่เห็นภูมิทัศน์แบบพาโนรามาส่วนวัดโคตวงพญาสร้างขึ้นในปีคศ 1553 โดยกษัตริย์มินไตกาพระองค์ต้องการสร้างวัดนี้ให้ยิ่งใหญ่กว่าพระบิดาโดยกษัตริย์มินบินกษัตริย์มินไตกาได้เจริญรอยตามพระบิดาและขยายราชอาณาจักรให้กว้างไกลยิ่งขึ้นทรงตั้งชื่อวัดโคตวงหมายถึงวิหาร 90,000 พระพุทธรูปโดยวัดแห่งนี้ถูกสร้างโดยยึดหลักผังภูมิโหราศาสตร์เพื่อสยบสิ่งชั่วร้ายและยังมีเจดีย์ฮุดคานเทียนที่สร้างในปีคริสต์ศักราช 1571 โดยกษัตริย์โอรสองค์เล็กสุดของกษัตริย์มินบินและได้สืบราชวงศ์ต่อจากพระเชษฐาและลูกพี่ลูกน้องในช่วงคศ 1572 ถึง 1593 ภายใต้การปกครองของพระองค์อาณาจักรอารากันนั้นรุ่งเรืองถึงขีดสุดและพระองค์ยังเป็นกษัตริย์ที่ชอบกีฬาล่าสัตว์บนหลังช้างโดยทรงมีช้างเผือกถึง3 เชือกจากการศึกษาของนักมนุษยศาสตร์ชาวอังกฤษในช่วงปกครองของอังกฤษพบว่าเจดีย์ฮุดคานเทียนมีโครงสร้างแบบที่นิยมสร้างในช่วงราชวงศ์มาราคาอูคือป้อมเจดีย์ที่ใช้เป็นที่ตั้งกำลังทหารยามศึกสงครามได้ด้วยและที่พิเศษกว่าที่อื่นคือที่เจดีย์ฮุดคานเทียนนี้มีทางเข้าเพียงทางเดียวเหมือนกับทำไว้เป็นที่หลบภัยของพระและคนในราชวงศ์ชั้นสูงมากกว่าด้านในมีพระพุทธรูปน้อยใหญ่
มากถึง180องค์และยังมีเจดีย์ที่สร้างด้วยหินแทนที่จะเป็นอิฐโดยเจดีย์นั้นมีผนังเป็นรูปสี่เหลี่ยมโดยผนังแต่ละด้านจะมีประตูทางเข้าที่มีเส้นทางนำไปสู่เจดีย์ซึ่งมีเจดีย์เล็กๆล้อมรอบถึง8แห่งภายในมีเจดีย์รูปปั้นหินขนาดเล็กและมีซากสถาปัตยกรรมจำนวนมากที่อยู่ในยุคมาราคาอูโดยมาราคาอูนั้นเป็นเมืองที่มีมนต์เสน่ห์โดยเฉพาะในช่วงเช้ามืดมีทะเลหมอกกับเนินเขายาวๆล้อมเมืองสลับกับแสงที่เริ่มทอขึ้นบนเส้นขอบฟ้าในยามเช้าและจุดเด่นของเมืองมาราคาอูคือหมู่บ้านชินที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลเป็นชนเผ่าที่สักหน้าเป็นลายแมงมุมโดยชาวชินในพม่ามีอยู่หลายกลุ่มแต่ละกลุ่มจะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไปและมีพิธีการสักบนใบหน้าของหญิงสาวซึ่งแต่ละกลุ่มจะใช้สีที่แตกต่างกันเช่นสีดำสีกรมท่าแต่ละหมู่บ้านก็จะมีลายเฉพาะโดยการสักใบหน้าของหญิงชาวชินทำขึ้นเพื่ออำพรางความงามโดยคนโบราณเล่าต่อกันมาว่าในอดีตหญิงสาวชาวชินมีความสวยต้องตาต้องใจคนต่างถิ่นเป็นอย่างมากไม่เว้นแม้กระทั่งเจ้าเมืองกษัตริย์พม่าที่มักจะจับตัวสาวชาวชินไปเป็นนางสนมและทาสรับใช้ผู้ใหญ่จึงสั่งให้หญิงชาวชินสักใบหน้าเพื่ออำพรางความงามตั้งแต่เริ่มเข้าสู่วัยรุ่นช่วงอายุประมาณ 12-13 ปีซึ่งต้องให้ผู้ที่มีความชำนาญเป็นผู้สักให้โดยจะสักต่อเนื่องถึง2 วันกว่าจะเสร็จโดยแม่เฒ่าได้เล่าให้ฟังว่าหลังจากสักแล้วทุกวันยังต้องเอาหนามต้นไม้มาขุดเอาขี้เถ้าใต้กระทะมาทิ่มซ้ำต่ออีกเป็นปีเพื่อยำให้สีเข้มและมิใช่ว่าสาวๆทุกคนจะได้สักคนที่สวยเท่านั้นจึงจะได้รับเลือกส่วนสาวที่ไม่ได้สักหน้าก็จะรู้สึกว่าตัวเองไม่สวยโดยปัจจุบันชาวชินที่มีอายุต่ำกว่า70ปีไม่ได้มีใครสักที่หน้าแล้วเพราะว่าช่างสักที่มีความชำนาญไม่มีอยู่อีกต่อไปนอกจากนี้ยังมีวัดที่สำคัญมากที่สุดวัดหนึ่งที่สร้างอยู่บนเนินเขาในเมืองมาราคาอูซึ่งเคยประดิษฐานพระมหามุนีโดยปัจจุบันถูกอัญเชิญไปอยู่ที่เมืองมันดาเลย์ตั้งแต่ค.ศ. 1784โดยพระเจ้าโบดอพยาจึงได้หล่อองค์มหามุนีองค์ที่หล่อใหม่แทนและชาวยะไข่ก็เชื่อว่าจิตวิญญาณอันแท้จริงขององค์มหามุนีได้สิงสถิตอยู่ที่นี่โดยพระมหามุนีเป็น1 ใน 5ศาสนาวัตถุที่ศักดิ์สิทธิ์ของพม่าคำว่ามหาไมยมุนีแปลว่าผู้รู้อันประเสริฐเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องกษัตริย์ซึ่งสร้างโดยพระเจ้าจันทสุริยะกษัตริย์ชาวยะไข่แห่งเมืองธรรมวดีในสมัยพุทธกาลได้เล่ากันว่าพระพุทธเจ้าเดินทางมาที่เมืองธรรมวดีพร้อมพระสงฆ์จำนวน500รูปโดยอินเดียและยะไข่มีพรมแดนติดกันและพระเจ้าจันทสุริยะทรงต้อนรับพระองค์อย่างดีพระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมอยู่ที่นี่นานถึง1 สัปดาห์พอจะเสด็จกลับพระเจ้าจันทราสุริยะขอให้พระองค์ทรงฝากบางอย่างเพื่อให้เป็นที่เคารพบูชาสืบไปพระพุทธเจ้าจึงประทับเข้าสมาธิใต้ต้นโพอีก1 สัปดาห์ระหว่างนั้นคนเมืองยะไข่ช่วยกันหล่อพระองค์หนึ่งที่ดูเหมือนองค์พระพุทธเจ้าเมื่อพระองค์เสด็จออกจากสมาธิทรงเห็นพระพุทธรูปดังกล่าวจึงตรัสว่าพระพุทธธรรมจะคงอยู่ต่อไปอีก 5,000 ปีเช่นเดียวกับพระพุทธรูปองค์นี้ที่เป็นตัวแทนพระองค์พระมหามุนีจึงเป็นพระพุทธรูปเหมือนจริงที่หล่อในสมัยพระพุทธเจ้าตามตำนานบอกว่าพระพุทธรูปที่หล่อเหมือนองค์พระพุทธเจ้านั้นมีอยู่แค่5 องค์อีก2 องค์อยู่ในอินเดียและอีก2 องค์อยู่บนสวรรค์